คำว่าครอบครัวก็จะหมายถึงกลุ่มคนนะคะที่อาศัยอยู่ร่วมกันมีความสัมพันธ์การทางสายเลือดหรือทางกฎหมายมาพูดถึงคำว่าครอบครัวหลายคนอาจจะมีภาพจำว่าต้องประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกหรือมีญาติรุ่นต่างๆด้วยแต่ความเป็นจริงแล้วคำว่าครอบครัวอาจจะมีความหมายที่กว้างหรือซับซ้อนกว่านั้นก็ได้สำหรับใครอีกหลายคนเรื่องราวมากมายในสื่อรอบตัวทุกวันนี้สะท้อนว่ารูปแบบครอบครัวมีความหลากหลายมากขึ้นและไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศบทบาทหน้าที่อายุหรือแม้แต่จำนวนสมาชิกในครอบครัวอีกต่อไปตั้งแต่โบราณกาลสังคมมนุษย์ส่วนใหญ่ได้กำหนดวัฒนธรรมการแต่งงานและมีครอบครัวให้เป็นส่วนหนึ่งในบทบาทของผู้ชายและผู้หญิงการแสดงบทบาททางเพศอย่างเหมาะสมจึงเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญของการอบรมเลี้ยงดูลูกแต่สำหรับคนไม่น้อยค่านิยมที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้บทบาทของสมาชิกในครอบครัวและเพศกำเนิดไม่ได้เป็นปัจจัยในการสร้างครอบครัวอีกต่อไปจากการสำรวจประชากรในสังคมไทยนะคะในปี 2560 ค่ะก็พบว่าแนวโน้มเนี่ยครอบครัวในสังคมไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่จำนวนสมาชิกเนี่ยน้อยลงค่ะแล้วก็มีจำนวนครอบครัวเนี่ยที่เพิ่มขึ้นยกตัวอย่างก็คือในลักษณะของครอบครัวเนี่ยก็คือจะเป็นครอบครัวที่เป็นลักษณะที่อยู่คนเดียวนะคะหรือว่าอยู่กันแค่2คนเนี่ยจำนวนเพิ่มขึ้นถึง2เท่าเลยค่ะเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่พบน้อยลงก็คือว่าจำนวนสมาชิกที่อยู่กันเยอะๆตั้งแต่3คนขึ้นไปเนี่ยอันนี้ก็คือกินเปอร์เซ็นต์ที่น้อยลงรวมไปถึงก็มีการสำรวจนะคะครอบครัวที่เป็นลักษณะของ LGBTQ+ ก็มีการสำรวจนะคะว่ามีตัวเลขถึงประมาณสักเกือบ 1% ค่ะโดยสรุปรวมนะคะก็กำลังจะบอกเราว่าสังคมไทยเนี่ยค่ะก็จะมีความหลากหลายของครอบครัวที่มันเพิ่มขึ้นอย่างมากนิโคลัสสิทธิเจริญยศนะครับผมก็ตอนนี้เปิดบริษัทรับเหมาพวกงานพื้นเคมีอีพ็อกซี่สระว่ายน้ำครับผมจากการตอนอายุ13ตอนนั้นคือเหมือนเล่นอินเทอร์เน็ตแหละต้องบอกว่าตาลักเราก็ยังคือเป็นทอมดี้แหละเขาก็เป็นดี้เราก็เป็นทอมอะไรเงี้ยก็คือมันเหมือนการคบกันเหมือนวัยรุ่นนะครับมันก็คบกันอย่างนั้นมาประมาณได้สักพักหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่มีระยะห่างสังคมเราแตกต่างเขาโตขึ้นเข้ามหาลัยก็เลิกกันไปแป๊บหนึ่งผมกลับมาไทยตอนอายุ20กว่าตอนที่เริ่มต้นผ่าตัดแล้วพอกลับมาเจอกันครั้งนี้มันเหมือนเราโตแล้วอ่ะมันเหมือนเราเริ่มเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองได้แล้วก็เลยตัดสินใจเหมือนลองคบกันคอนติเนียกันมาเรื่อยๆโดยที่เขาก็ยังอยู่ในชีวิตมันก็เลยทำให้แบบไม่ว่าจะอยู่ช่วงเวลาชีวิตไหนเนี่ยเหมือนเราเริ่มมีเขาอยู่ในตลอดเวลาละก็ตัดสินใจพอเรียนจบพอผมเรียนจบเขาก็ทำงานก็ใช้ชีวิตคู่ละตอนนี้อยู่ด้วยกันตลอดคำว่าสร้างครอบครัวตอนนั้นเลยมันก็ค่อนข้างจะห่างไกลค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งทางบ้านเจ๊บเองเขาก็รับไม่ได้อยู่แล้วกับในเรื่องของการที่จะคบผู้หญิงกับผู้หญิงซึ่งตอนนั้นตัวนิกกี้เองก็เริ่มเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆอะค่ะจากความที่ดูบุคลิกภายนอกเป็นผู้หญิงเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงมาเป็นผู้ชายเรื่อยๆก็ไม่ได้คิดแค่ว่าแบบว่าโอเคเราอยู่กับคนนี้เราสบายใจเรามีความสุขก็โอเคอะค่ะ
ปลายทางของแม่ทุกคนก็อยากให้ลูกแต่งงานและก็คบผู้ชายแล้วก็มีครอบครัวทีนี้พอวันที่เราไปตัดสินใจเปิดตัวคบกับเขาอะไรเงี้ยพ่อแม่เขาค่อนข้างแอนตี้คือเขาก็แบนเลยแหละว่าไม่อยากให้คบกันต่อให้อยู่ดูแลกันได้ก็ไม่อยากให้คบกันจนวันหนึ่งอ่ะมันได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องไปรับแม่เขามาอยู่ด้วยเลยเห็นว่าเราดูแลกันยังไงเราใช้ชีวิตกันยังไงมันเหมือนชีวิตคนทั่วไปปกติที่เป็นแบบผู้หญิงผู้ชายตรงนั้นน่ะเลยทำให้แม่เขาปลดล็อกและยอมรับเราละจนวันหนึ่งเนี่ยมันเหมือนจะบอกว่าอิ่มตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะแล้วเราก็เริ่มว่าเอ้ยถ้าเราอยากเป็นครอบครัวแบบครอบครัวจริงๆอ่ะโดยที่แบบถ้าพูดตรงๆตามกฎหมายอ่ะมันไม่มีเอกสารอะไรผูกมัดสำหรับชีวิตคู่ของเราซื้อบ้านร่วมกันก็ไม่มีเอกสารอะไรที่แบบว่าแสดงว่าเอ้ยมันเป็นของที่ใช้ร่วมกันอะไรเงี้ยคือเราอยากมีลูกบางคนก็บอกว่าการไม่มีลูกกับครอบครัวก็สมบูรณ์ได้ซึ่งมันจริงชีวิตคนเราอ่ะมันดำเนินได้จนตายแหละโดยที่ไม่ต้องมีคนข้างๆก็ได้แต่ถามว่าชีวิตมันจะมีชีวิตชีวามันจะมีอะไรขึ้นมาในแต่ละวันได้อ่ะมันต้องการน้ำหล่อเลี้ยงต้องการปุ๋ยต้องการอะไรพวกนี้สำหรับผมการมีลูกมันคือปุ๋ยชนิดหนึ่งซึ่งทำให้ชีวิตครอบครัวมันเจริญงอกงาม likes to look after her little brother George. Good night, George. And good night, Mr. Dinosaur. Daddy, I am moving. You? จะเชื่อว่าการที่เราเลี้ยงคนคนหนึ่งมาเนี่ยเราให้ความรักความอบอุ่นเขาเต็มที่เนี่ยเขาจะมีความรักนี่แหละความอบอุ่นเป็นเกราะป้องกันให้เขาสู้กับมันได้ เราพร้อมที่จะอธิบายทุกอย่างเมื่อวันที่เขาพร้อมที่จะรับรู้ นั่นหมายความว่าก็คือในวัยที่เขาพอจะรู้ในเรื่องของเพศเราก็จะอธิบายให้เขาฟังว่าเราคือเพศอะไรพ่อเขาคือเพศอะไรเขาเกิดมาได้ยังไงแล้วเราก็จะถามเขาว่าเขามีความสุขไหมกับการเขาอยู่ตรงนี้ถ้าเขาตอบว่าเขามีความสุขแค่นั้นก็คือจบแล้วค่ะ Welcome for me. Huh? For a school. For school? Practice every ตอน morning. นี้เขาเริ่มเรียนรู้เรื่องคำว่าครอบครัวแล้วว่าพ่อแม่ประกอบไปด้วยอะไรใจผมมายังไงอ่ะก็จะต้องบอกเพราะว่าการปิดลูกจนลูกโตอ่ะไม่ใช่ทางออกที่ดีจนเขาโตแต่ถ้าเขาเริ่มรู้สัก5-6 ขวบอย่างเงี้ยผมก็จะเริ่มบอกแล้วว่าคือป๊าก็เป็นป๊านี่แหละแต่โดยกำเนิดอ่ะอาจจะไม่ใช่แต่ณวันนี้คือเราใช่เพราะว่าคนเนี้ยยังคงเป็นพ่อเขาเหมือนเดิม ความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวอาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับบทบาทหน้าที่หรือลักษณะภายนอกไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรมีบทบาทหน้าที่อย่างไรการได้รับความรักและความอบอุ่นรวมถึงการได้รับการยอมรับจากคนในครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คำว่าครอบครัวมีความหมายและเป็นเกราะป้องกันให้สมาชิกในครอบครัวมีพลังใจที่จะเผชิญความท้าทายต่างๆในชีวิตต่อไปผมอยู่ไกลบ้านส่วนคุณทรายครับเขาทำงานที่พิษณุโลกอยู่แล้วผมวริษฐาเจริญอนุรักษ์อายุ36 ปีนะครับอาชีพเก่าก็คือวิศวกรนะครับแต่ปัจจุบันเป็นพ่อบ้านแล้วครับเหตุผลที่ผมลาออกนะครับก็คือผมอยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านครับตั้งใจจะกลับมาอยู่ที่บ้านเพื่อจะสร้างครอบครัวครับแล้วก็อยากจะอยู่ดูแลคนในครอบครัวด้วยครับก็เนื่องจากเราทำงานกันต่างที่กันนะครับคือผมก็ต้องเสียสละต้องย้ายมาที่นี่ครับเพราะว่าถ้าเกิดให้คุณทรายย้ายไปนู่นเราก็จะอยู่ห่างครอบครัวของเราอยู่ห่างพ่อแม่ของเราด้วยครับค่านิยมส่วนใหญ่เขาจะมองว่าผู้หญิงต้องเป็นคนเลี้ยงลูกส่วนผู้ชายก็ต้องออกไปทำงานด้วยสาเหตุเนี้ยผมจึงไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ของคุณทรายครับว่าถ้าเกิดผมจะลาออกจากงานเพื่อมาเป็นพ่อบ้านท่านคิดยังไงท่านก็เห็นด้วยครับแล้วก็สนับสนุนเราจึงทำให้ผมมีกำลังใจมีความมั่นใจกับความคิดเนี้ยเพราะว่าอยากให้เราเลี้ยงลูกเองเพราะว่าช่วง 1-3 ขวบแรกของเด็กครับมันสำคัญมากครับที่ต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างก่อนเข้าโรงเรียนนะครับแล้วก็เขาก็เชื่อมั่นในตัวเราด้วยครับว่าเราต้องทำได้ครับพนิษฐ์นันท์เอี่ยมต่อมนะคะอายุ36 ปีปัจจุบันเป็นอาจารย์ค่ะ
เราจะเป็นชีวิตคู่และตั้งใจกันไปแล้วด้วยว่าอยากอยู่ใกล้พ่อกับแม่ด้วยเพราะท่านก็อายุเยอะแล้วเนี้ยเนื่องจากว่าอาชีพของเรานะคะมั่นคงเนาะทางด้านพูดถึงรายรับแล้วก็อาจจะมีเวลาที่ได้มากลับมาดูแลลูกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือมันใกล้บ้านกว่าเขาอะค่ะออกจากงานแล้วเดี๋ยวเราทำหน้าที่หาเงินเนาะเอาพูดง่ายๆก็คือเหมือนเราทำหน้าที่หาเงินให้เองส่วนเขาก็ดูแลบ้านไปเต็มที่ไม่ต้องมากังวลเรื่องเงินอย่างเงี้ย งานบ้านใช่ไหมครับคนอื่นจะมองไม่สำคัญแต่ผมเราไม่ได้ทำจริงๆนะที่พ่อบ้านจริงๆเหนื่อยเหมือนกันนะครับตื่นเช้ามาก็เตรียมตัวลูกชาย2 คนนะครับไปโรงเรียนแต่งตัวแต่งชุดให้แล้วก็ไปส่งที่โรงเรียนคุณสายก็จะอยู่ที่บ้านเพื่อเตรียมตัวไปทำงานนะครับพอผมกลับมาคุณสายก็จะไปทำงานผมก็จะทำเก็บกวาดบ้านอะไรเงี้ยซักผ้าถูบ้านรีดผ้าอะไรเงี้ยแล้วก็มีรดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้ช่วงเย็นช่วงไปรับก็ต้องรอลูกชายคนโตเตะฟุตบอลครับซ้อมฟุตบอลช่วงที่รอก็เล่นกับคนเล็กรอครับหากิจกรรมทำบริบทของแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันนะครับบ้านผมอาจจะเหมาะอย่างนี้ไงคือแฟนมาทำงานส่วนผมก็อยู่เลี้ยงลูกอะไรเงี้ยคือหน้าที่บทบาทมันไม่ตายตัวครับอย่างบ้านเราเนี่ยภาระค่าใช้จ่ายอะไรก็ไม่ได้สูงมากครับเราจะหาเงินเยอะๆไปเพื่ออะไรครับถ้าเกิดเราไม่ได้ดูแลลูกเองอีกเกิดเราไปจ้างพี่เลี้ยงเรามีเงินเดือนสูงจ้างพี่เลี้ยงมาเลี้ยงแต่เราจะรู้ไหมว่าเขาเลี้ยงลูกเรายังไงก่อนที่จะไปโรงเรียนเนี่ยลูกเราจะพร้อมไหมยายมีความรู้สึกนะว่าคำว่าเพศมันเป็นสิ่งสมมุติผู้หญิงหรือผู้ชายมันเป็นสิ่งสมมุติมากกว่าแต่ว่าหน้าที่นั่นแหละคือเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเพราะฉะนั้นการที่จะเป็นพ่อเป็นแม่มันไม่จำเป็นว่าจะต้องให้แม่เลี้ยงอย่างเดียวพ่อก็เลี้ยงได้ผมว่าหน้าที่พ่อนี่มันไม่น่าหมดไปครับหน้าที่พ่อบ้านมันก็ไม่น่าหมดไปพอเขาโตขึ้นเราก็ต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้นตามเขาไปด้วยครับเพื่อจะสอนเขาเหมือนเราก็เรียนรู้ไปกับเขาตลอดเหมือนกันก็ตอนแรกก็คิดนะว่าเขาจะเลี้ยงได้ไหมคิดว่าถ้ายังไงเราก็คงจะต้องไปช่วยเขาแต่พอผลมันออกมามันเกินคาดมันดีคือไม่เสียใจก๊อฟเป็นเด็กดีเขาเป็นเด็กดีเขาต้องเลี้ยงลูกเขาได้ดีแล้วเขาก็เลี้ยงได้ดีจริงๆด้วยผมมองว่านะครับเพราะบ้านมันก็เปรียบเป็นอาชีพหนึ่งเลยนะครับผลตอบแทนของมันออกมาจะไม่ใช่เงินนะครับแต่เราได้ผลตอบแทนคือความสุขที่เราได้ดูแลคนที่เรารักได้เลี้ยงดูลูกอะไรเงี้ยครับกลับบ้านมาลูกแฟนกลับมาก็สบายใจว่างานบ้านก็เรียบร้อยอะไรเงี้ยมันมีความสุขครับในทุกวันนี้บทบาทหน้าที่ของสามีและภรรยาหรือบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวได้เปลี่ยนแปลงไปและมีรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นแต่ก็ยังมีเด็กอีกจำนวนมากที่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักและเข้าใจกับบทบาทหน้าที่ของการเป็นสมาชิกในครอบครัวซะด้วยซ้ำขณะนี้อัตราการเกิดลดน้อยลงเนาะสถานสงเคราะห์ของรัฐ22 แห่งเนี่ยจะมีเด็กอยู่ประมาณ 4,000 กว่าคนต้องอยู่กับเครือญาติประมาณ 5,000 กว่าคนเด็กในสถานรองรับเอกชนอาจจะเป็น100 แห่งประมาณสัก 30,000 กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเด็กที่อยู่ในโรงเรียนประจำของรัฐอีก 30,000 กว่าคนนะคะแล้วเราก็คาดการณ์ว่ามีเด็กเล่ร่อนอีก 30,000 กว่าคนรวมแล้วก็น่าจะเป็นแสนนะคะจำนวนเด็กเนี่ยอาจจะไม่ได้มากขึ้นแต่เรื่องของคุณภาพการเลี้ยงดูคือสภาพสังคมที่มันขณะนี้มันยากเนอะต่อการเติบโตของเด็กถ้าพูดถึงเด็กกำพร้าหรือเด็กที่ถูกทอดทิ้งแล้วสาเหตุหนึ่งคือมาจากครอบครัวที่ล้มเหลว
ซึ่งสถาบันครอบครัวเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสังคมแต่กลับมีความสำคัญมากที่สุด ดังนั้นการได้รับความรักและการเอาใจใส่จากครอบครัวในอีกรูปแบบหนึ่งก็สามารถช่วยขัดเกลาให้คนคนหนึ่งเติบโตมาเป็นคนที่สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขเช่นกัน ก่อนที่ผมจะไปเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับผมเคยเป็นเด็กที่นี่มาก่อนนะครับผมเป็นเด็กเล่ร่อนอยู่ข้างถนนนะครับแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากคนหนึ่งนะครับก็เขาชื่อว่าป้ามะลินะครับเป็นฝรั่งเขาก็ชวนมาอยู่บ้านนกขมิ้นนะครับเขาเห็นเล่ร่อนเก็บของเก่าเขาเลยชวนว่าอยากเรียนหนังสือไหมอยากมีข้าวมีบ้านพักไหมก็เลยตัดสินใจเขาก็เลยพามาที่บ้านนกขมิ้นนะครับผมเป้าหมายหลักเราจริงๆนะครับในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราพยายามที่จะช่วยเหลือเด็กที่ถูกทอดทิ้งเด็กเล่ร่อนเด็กกำพร้าที่พ่อแม่เสียชีวิตแล้วก็ไม่มีใครดูแลเราก็รับไปอยู่ที่บ้านนกขมิ้นแล้วก็เรามุ่งหวังว่าเด็กเหล่านี้เราจะพยายามให้เขาได้เรียนหนังสือให้เขาได้กลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพนะครับพอมาอยู่ที่บ้านนกขมิ้นเนี่ยเขาจับผมอาบน้ำไปซื้อชุดให้ใหม่แล้วก็พาไปที่โรงเรียนนะครับไปสมัครเรียนนะครับเขาก็ไปแนะนำว่าเราต้องมาเรียนที่นี่นะแล้วก็ทุกวันเนี่ยเราก็จะมีเรียนพิเศษที่นี่แล้วก็มีข้าวให้กินมีทุกอย่างเราจะดูแลเป็นแบบครอบครัวเขาแนะนำว่าจะดูแลเป็นระบบครอบครัวโดยที่จะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นสามีภรรยาจริงๆจะเป็นเหมือนกับพ่อแม่ของเราจะคอยดูแลแล้วเขาก็จะบอกว่าทุกคนก็ต้องมีในเรื่องของความรับผิดชอบภายในบ้านด้วยชื่อรัตนาประสงค์รถมณีตอนแรกๆเข้ามาเราก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมคะเด็กบางคนก็โตแล้วในฐานะที่เราเป็นแม่ใหม่ลูกตัวเองก็ยังเล็กอยู่ก็ยังต้องปรับตัวเยอะแต่พอเราอยู่ไปสักพักหนึ่งลูกขมิ้นเขาก็มีกิจกรรมแบบให้คุณพ่อคุณแม่ไปอบรมเราก็เริ่มมีความรู้เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งก็คือเราก็ได้เรียนจากลูกเราเนี่ยแหละค่ะคือลูกของเราจะไม่เหมือนกันก็คือเด็กโตเขาก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวหน่อยแต่ว่าเด็กเล็กนี่คือกลับมาจากโรงเรียนเงี้ยก็จะเข้ามาแล้วบอกแม่วันนี้ผมไปเจออะไรมาเงี้ยครูสอนกันบ้านครูสั่งกันบ้านลูกก็จะเล่าทุกอย่างให้ฟังหมดเลยคือเรียนรู้ไปเรื่อยๆพอหลายๆวันเข้าเราก็รู้ใจกันเรารู้ว่าเด็กหลายคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่เขาครอบครัวล้มเหลวพ่อแม่เสียชีวิตเขาขาดสถาบันครอบครัวไปการสร้างครอบครัวทดแทนเป็นครอบครัวเสมือนจริงให้เขารู้สึกว่าเขายังมีครอบครัวยังมีพ่อแม่อยู่นะฮะมีพ่อแม่ทดแทนมีพี่น้องในครอบครัวเดียวกันอยู่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีพลังการที่เด็กมีครอบครัวจะเป็นพลังทำให้เขาสามารถที่จะเดินก้าวไปข้างหน้าได้เป็นครอบครัวที่สร้างความผูกพันและก็เป็นพลังขับเคลื่อนให้เด็กสามารถก้าวต่อไปในชีวิตได้ก่อนที่จะมาอยู่บ้านนกขมิ้นน่ะผมเป็นครอบครัวที่มีพ่อแม่แล้วก็พี่ชาย1คนแล้วผมเป็นน้องชายเริ่มแรกก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแต่ว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนนะครับผมจะไม่มีบ้านที่เป็นของตัวเองตั้งแต่โตขึ้นมานะครับจนถึง6 ขวบเนี่ยไม่เคยเรียนหนังสือมาเลยแต่ว่ามันชีวิตเปลี่ยนเนื่องจากว่าแม่ทิ้งไปในวัยเด็กครับแล้วก็พ่อเนี่ยมีแม่เลี้ยงใหม่พ่อกับแม่เลี้ยงเนี่ยจะตีกันบ่อยแล้วก็หลายครั้งที่มีปัญหาเนี่ยแม่เลี้ยงเนี่ยเขาจะมาทำร้ายร่างกายก็ออกมาเล่ร่อนนะครับออกมาเล่ร่อนเนี่ยอยู่มาหลายปีผมรู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่ล้มเหลวสำหรับผมในตอนวัยเด็กนะครับเมื่อก่อนผมรู้สึกว่ามันเป็นปมด้อยของเราแต่ว่าผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของวัยเด็กพอเราโตขึ้นเนี่ยผมรู้สึกภูมิใจนะครับบางคนได้ยินชีวิตของผมมันสามารถเป็นแรงผลักดันให้กับคนอื่นได้เนื่องจากผมชอบในเรื่องของสายกีฬาแล้วคนที่เป็นพ่อบ้านของบ้านนกขมิ้นเนี่ยเขาก็เป็นนักกีฬาด้วยนะครับเขาก็พยายามที่จะสอนในเรื่องของฟุตบอลทำให้ผมรักในเรื่องของกีฬาฟุตบอลมากพออายุ 15-16 ปีก็ติดตัวแทนของกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ช่วง 18-19 ปีก็ได้เล่นบอลอาชีพนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถหาเงินได้ตัวเองได้ครับก็รู้สึกภูมิใจที่ว่าเริ่มแรกเนี่ยเรามาจุดที่ว่าต่ำแล้วก็ตอนนี้เราสามารถ
เกิดผมสำเร็จในชีวิต เราเริ่มสร้างขึ้นไปเรื่อยๆเราเติบโตแล้วสามารถดูแลตัวเองได้สามารถสร้างครอบครัวที่อบอุ่นได้ ก็ถือว่าเกิดผลสำเร็จในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งคนที่รู้สึกเป็นพี่น้องร่วมครอบครัวอาจไม่ได้มีนามสกุลเดียวกันหรือมาจากพ่อแม่เดียวกันอาจเป็นคนที่รู้จักกันด้วยสาเหตุบางอย่างแล้วพัฒนาความสัมพันธ์กันจนแน่นแฟ้นแม้ไม่ได้มีสายเลือดร่วมกันเลยแต่กลับผูกพันกลายเป็นคนในครอบครัวเดียวกันได้เพราะฉะนั้นคำว่าครอบครัวคงไม่จำเป็นต้องมีแบบฉบับเป็นมาตรฐานเดียวกันเสมอไปคำว่าครอบครัวนะคะ คนส่วนใหญ่ก็มักจะมองว่าจะต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่งงานอยู่ด้วยกันมีลูกแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนิยามเพราะว่าครอบครัวน่าจะเป็นในเรื่องของความอบอุ่นความรักความดูแลใจใส่กันซะมากกว่าค่ะไม่ได้ให้ความสัมพันธ์ในเรื่องของความเพียบพร้อมหรือความสมบูรณ์ในเรื่องของเพศจริงๆครอบครัว2คนมันก็คือครอบครัวแล้วเพียงแต่ว่าคน2คนเนี่ยจะรักกันมากแค่ไหนดูแลใจใส่กันมากแค่ไหนมันถึงจะทำให้ความเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะคำว่าครอบครัวคือในความคิดผมนะครับก็คือการได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสำคัญที่สุดครับมันมีเวลาให้กันเนี่ยครับความรักความเอาใจใส่ลูกอะครับตอนเราเลี้ยงดูลูกเขาได้ดูการเจริญเติบโตของเขาอะไรประมาณนี้คนก็เข้าใจว่าครอบครัวคือพ่อแม่ลูกใช่ไหมเขาก็รู้สึกนี่คือครอบครัวที่สมบูรณ์แต่ว่าผมมองถึงครอบครัวอบอุ่นครับครอบครัวอบอุ่นคุณอาจจะมีแม่คนเดียวหรือคุณอาจจะมีแม่กับย่ากับปู่ก็ได้นะแต่ทุกคนในบ้านมันคือครอบครัวนะฮะครอบครัวคือสถาบันให้เด็กรู้สึกว่าเขามีสถาบันมีบ้านมีญาติพี่น้องครับผมไม่ใช่ว่าเขาจะต้องมีครบทุกอย่างถ้าเกิดว่าไม่มีใครเป็นหลักในครอบครัวเด็กก็จะไปไม่ได้ครอบครัวคือสถาบันที่เด็กรู้สึกว่าเขายังมีสถาบันมีคนที่ดูแลเขาอยู่ครับครอบครัวก็คือที่หนึ่งที่อบอุ่นก็คือไม่ว่าลูกจะเป็นยังไงจะไปไกลแค่ไหนแล้วก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกต้องการความอบอุ่นลูกก็จะกลับมาหาเราได้ไม่ว่านิยามคำว่าครอบครัวของคุณจะเป็นอย่างไรจะเหมือนหรือแตกต่างกับคนส่วนใหญ่ในสังคมมากขนาดไหนเราทุกคนก็ล้วนสามารถมีครอบครัวที่มีความสุขในแบบฉบับของตัวเองได้ตามที่ใจปรารถนาครอบครัวของผู้คนไม่น้อยอาจมีองค์ประกอบที่แตกต่างอย่างมากจากครอบครัวของเราซึ่งถ้าเราลองทำความเข้าใจและยอมรับในความแตกต่างเหล่านั้นเราก็คงจะเข้าใจความหลากหลายในสังคมรอบตัวได้มากขึ้นสุดท้ายแล้วสิ่งที่น่าจะสำคัญที่สุดก็คือสถาบันครอบครัวซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดในสังคมมีความเข้มแข็งเป็นที่พักพิงอันอบอุ่นปลอดภัยให้สมาชิกสิ่งนี้เองย่อมเป็นรากฐานของสังคมที่เข้มแข็งได้ต่อไปปกติแล้วถ้าพูดถึงครอบครัวภาพแรกที่ปรากฏขึ้นในสมองคือพ่อแม่ลูกที่อยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นภายในบ้านแล้วถ้าบ้านอื่นๆที่มีแค่พ่อกับพ่อแม่กับแม่หรือมีสมาชิกที่ไม่ใช่แค่พ่อแม่ลูกแบบทั่วๆไปแบบนั้นเรียกว่าครอบครัวหรือเปล่านะแล้วถ้าเกิดเด็กๆที่ต่างพ่อต่างแม่ไม่ใช่พี่ใช่น้องกันเลยมาอยู่รวมกันมาอยู่ด้วยกันแล้วมีคนอาสาเป็นพ่อเป็นแม่ให้ล่ะแบบนี้คือครอบครัวไหมเอาเข้าจริงแล้วเงื่อนไขในการเป็นครอบครัวหัวใจสำคัญไม่ได้อยู่เพียงแค่การมีสมาชิกครบตามขนบธรรมเนียมแบบเดิมเท่านั้นแต่การเป็นครอบครัวคือการดูแลเอาใจใส่ห่วงใยเป็นหลุมหลบภัยและให้ความรักกันและกันเพื่อให้สมาชิกทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขถ้าเราอยากให้สังคมมีความสุขก็ต้องเริ่มจากความสุขในครอบครัวก่อนใช่ไหมครับ
เลี้ยงดูที่มีช่วงวัยที่ต่างกัน เราอย่าเอาตัวเราเป็นตัวตั้ง เรามองเด็กก่อนว่าเขาต้องการอะไร ผมก็จะคอยบอกปู่กับย่าเสมอว่า ภาษาที่เราสื่อไปเนี่ยเราต้องระวังกันนะอะไรเงี้ย ความแตกต่างระหว่างวัยคนอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากว่ามันจะก่อให้เกิดความขัดแย้งได้ยังไง